5ประการนะฮะในส่วนที่2ก็คือทุติยปัจจเวรพยสูตรนะว่าด้วยภัยเวระ5ประการสูตรที่2นะฮะในครั้งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ประทับอยู่ณเชตวันอารามของท่านอานาถบิณฑิกะเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแลภัยเวร5ประการของอริยสาวกสงบขออภัยฮะแมลงมันมาเกาะ ก็ต้องบอกว่าภัยเวร5ประการของอริยสาวกสงบแล้วเมื่อนั้นอริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรมเป็นองค์แห่งโสดาปฏิผลขออภัยฮะเป็นองค์โสดาปฏิ4อย่างและญาตธรรมอย่างประเสริฐอันอริยสาวกนั้นเห็นดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาอริยสาวกนั้นหวังอยู่พึงพยากรณ์ด้วยตนเองได้ว่าเราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในภายหน้าคำทั้งปวงนั้นเป็นต้นว่าภิกขเวนั่นหมายถึงภิกษุทั้งหลายภัยเวร5ประการสงบแล้วเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ฆ่าสัตว์ย่อมประสบภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างอันมีในชาติหน้าบ้างย่อมเสวยเจตสิกทุกข์คือโทมนัสก็คือความเสียใจนั่นแหละเพราะปาณาติบาตเป็นเหตุภัยเวรของอริยสาวกผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้บุคคลผู้ลักทรัพย์บุคคลประพฤติผิดในกามบุคคลผู้พูดเท็จบุคคลผู้ตั้งอยู่ในความประมาทเป็นเพราะดื่มน้ำเมาสุราเมลัยย่อมประสบภัยเวรใดอันมีในชาตินี้บ้างอันมีในชาติหน้าบ้างย่อมเสวยเจตสิกทุกข์หรือความเศร้าโศกเสียใจบ้างเพราะดื่มน้ำเมาคือสุราเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทภัยเวรของอริยสาวกผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสงบแล้วด้วยอาการอย่างนี้ภัยเวร5ประการนี้สงบแล้วอริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรมอันเป็นองค์แห่งโสดาปฏิ4อย่างเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมประกอบด้วยความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระสงฆ์และประกอบด้วยศีลที่พระยาเจ้าปรารถนาย่อมประกอบด้วยธรรมอันเป็นองค์แห่งโสดาปฏิ4อย่างนั้นก็ยายะธรรมะอันประเสริฐอันอริยสาวกนั้นเห็นดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาเป็นไฉนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้กระทำไว้ในใจโดยแยบคายถึงปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างดียายธรรมอันประเสริฐนี้เห็นดีแล้วอริยสาวกนั้นเห็นดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาภิกษุทั้งหลายเมื่อใดแลภัยเวร5ประการนี้ของอริยสาวกสงบแล้วเมื่อนั้นอริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรมอันเป็นองค์แห่งพระโสดาปฏิ4อย่างนี้และญาติยธรรมอันประเสริฐนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาอริยสาวกนั้นหวังอยู่พึงพยากรณ์ตนด้วยตนเองได้ว่าเราย่อมเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานสิ้นแล้วมีปิติวิสัยสิ้นแล้วมีอบายทุกขติวินิบาตสิ้นแล้วเราย่อมเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในภายหน้าทุติยปัจจยพยเวรุสูตรเวรยสูตรที่2นะฮะจบลงพระสูตรนี้เนี่ยนะฮะสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเราท่านนั้นอยากจะได้นะเป็นพระโสดาบันนะฮะก็คือโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลนั่นหมายถึงว่าศีล5นะฮะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้กล่าวไว้นั้นนะรักษาเรียกว่ารักษายิ่งชีพนะฮะเราก็คือนิวรณ์จะไม่มีเลยในพระรัตนตรัยก็คือความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยนะฮะ
ก็ถือได้ว่าศีลนั้นนะยิ่งกว่าชีวิตท่านจึงได้บอกนะฮะอันนี้กล่าวในพระสูตรเลยนะฮะในของพระสุตตันตปิฎกนะในสังยุตตนิกายนะเป็นนิทานวรรคทุติยปัจเจเวรพยสูตรนะฮะที่ว่าด้วยภัยที่เกิดขึ้นถ้าเว้นได้นะตรงนี้นะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถึงได้บอกเลยว่านะฮะในส่วนของอบายนั้นนะฮะปิดเลยอบายภูมินั้นปิดเลยฮะทุกขติภูมิปิดเลยวินิบาตทั้งหมดก็ปิดเลยนี่แหละฮะก็สรุปใจความสั้นๆในพระสูตรเอาไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังในโอกาสนี้นะฮะเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีบ่อกเกิดแห่งทุกข์ซึ่งอะไรก็ตามที่เป็นทุกข์เนี่ยพระพุทธองค์นั้นจะตีเข้ามาในพระสูตรเพื่อให้เราได้รับรู้อย่างเช่นทุกข์ในทุกขสูตรเนี่ยที่ว่าด้วยเหตุที่เกิดแห่งทุกข์และความดับทุกข์มันจะอยู่ในหมวดของอริยสัจสี่ณตรงนี้นี่เองเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นในครั้งที่พระองค์ประทับอยู่ณเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงเหตุเกิดแห่งทุกข์และความดับแห่งทุกข์ท่านทั้งหลายจงฟังจงทำไว้ในใจให้ดีเราจะกล่าวภิกษุทั้งหลายทูลรับพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้านะตรงนี้เองพระพุทธเจ้าก็กำลังจะกล่าวนะเหตุแห่งทุกข์และการดับทุกข์ให้กับเราพระสาวกทั้งหลายได้รับฟังนะฮะพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้กล่าวดังนี้ว่าภิกษุทั้งหลายก็ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นไฉนเพราะอาศัยจักษุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3ประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาภิกษุทั้งหลายนี่แลเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์เพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นเพราะอาศัยลิ้นและรสเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3ประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ภิกษุทั้งหลายก็ความดับแห่งทุกข์เป็นไฉนเพราะอาศัยจักขุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3ประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเทียวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชาราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นความดับแห่งทุกข์เพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นเพราะอาศัยลิ้นและรสเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3ประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเทียวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและโมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี่แลเป็นความดับแห่งทุกข์อันนี้ก็อยู่ในทุกขสูตรที่3นะฮะสรุปคร่าวๆในทุกขสูตรนี้เนี่ยผลรวมในการสรุปก็คือนี่คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บอกในเรื่องของเหตุของทุกข์และการดับทุกข์เหตุของทุกข์นั่นคือวงจรของปฏิจจสมุปบาทนั่นเองฮะนะฮะในเรื่องตั้งแต่อวิชชานะเป็นต้นมายันเกิดชาติภพยันชรามรณะนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยนะเมื่อตัดออกดับได้ทั้งหมด
มันถึงการพ้นทุกข์ทันทีนี่แหละฮะนั่นคือสรุปออกมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็หลายเรื่องอยู่นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกำลังหานะฮะหาไม่เจอไฟล์อาจารย์น่าจะเปิดซ้อนอะไรทุกอย่างเลยเสียงใช่ฮะนี่แหละน่ะ เสียบได้ปะเปิดพระพุทธเจ้าชีวิตพระเจ้าในหนังมันต้องเปิดซ้อนมันเสียงมันจึงได้ซ้อนกันต้องปิดเสียงหนึ่งอันอะอะไรสักอย่างเลยอันโอ้โหเดี๋ยวผมอ่านต่อไม่รู้อาจารย์หาให้เจอฮะจริงๆนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการทดลองเสียงนะครับหลายๆท่านสงสัยทำไมทดลองนะคือตอนนี้เสียงมันซ้อนกันเวลาออกอากาศไปเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถ่ายทอดทั่วโลกนะฮะผ่านช่อง YouTube นี่แหละนะเพราะว่ายังมีอีกหลายสถานีที่เขาเรียกว่ารอเช็คกันนะว่าอะไรตรงนี้เป็นอะไรยังไงนะฮะวัดฝายหินก็ยังอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะฮะดังนั้นเสียงมันซ้อนไม่ได้ก็เลยพยายามหาอยู่ว่ามันไปทับกับช่องไหนอะไรยังไงนะครับก็เลยผมจึงมีความจำเป็นนะต้องอ่านพระสูตรอยู่เรื่อยๆนะเอาว่าด้วยพระสูตรอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะต้องเช็คก่อนที่จะไปนำเสนอในส่วนของซีรีส์พระพุทธเจ้านะครับเพราะว่าตอนนี้นิดนึงนะฮะหลายๆท่านเนี่ยสงสัยในเรื่องของการเกิดกำเนิดของโลกและความดับนะแห่งโลกก็อยู่ในโลกสูตรนะฮะว่าด้วยความเกิดและความดับแห่งโลกพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถีนะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงความเกิดและความดับแห่งโลกนะโลกในที่นี้หมายถึงสังขารนะฮะสังขารก็คือตัวเราไม่ใช่โลกนะอันนั้นมันจะอยู่ในสุริยสูตรในการดับของโลกซึ่งเป็นพุทธทำนายในเรื่องของดวงอาทิตย์7ดวงที่จะเกิดขึ้นในกัปนี้ก่อนที่มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยจะตายลงเพราะว่านี่ขนาดดวงอาทิตย์ดวงเดียวนะฮะเราจะแทบจะแย่เลยพุทธทำนายเนี่ยบอกว่าถ้าดวงอาทิตย์ดวงที่2เกิดขึ้นเมื่อไหร่น้ำที่อยู่ในคลองนั้นจะเริ่มเหือดแห้งนะฮะถ้าอาทิตย์ดวงที่3เกิดขึ้นเมื่อไหร่ทะเลนั้นเนี่ยจะเริ่มระเหิดไปนะฮะมหาสมุทรจะเริ่มเหือดแห้งไปดวงอาทิตย์ดวงที่4เกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาเรียกว่าน้ำขออภัยทะเลก่อนทะเลเหือดแห้งแล้วมาเป็นมหาสมุทรน้ำในมหาสมุทรก็จะเริ่มเหือดแห้งมีความสูงแค่ข้อเท้าของเรานะฮะดวงที่5เกิดขึ้นมาคราวนี้แหละมนุษย์จะเริ่มอยู่ไม่ได้ตั้งแต่ดวงที่6ดวงที่5เป็นต้นไปเนี่ยมนุษย์อยู่ไม่ได้แล้วฮะมนุษย์จะกลายเป็นผุยผงแล้วพอดวงที่6กลับมาเนี่ยฮะมันจะแผดเผาพื้นดินแตกระแหงหมดและพอเกิดดวงที่7ขึ้นมา The World เนี่ยฮะมันจะเป็นฝุ่นทันทีนี่คือการกำเนิด Big Bang Big Bang ซึ่งจบในภัทรกัปในกัปนี้นะฮะแล้วมันก็จะเกิดการเขาเรียกว่าการรวมตัวของโลกขึ้นมาใหม่จากฝุ่นของโลกเรานี่แหละแล้วก็ทับถมเขาเรียกว่าเป็นอสงไขยนะฮะคืออสงไขยเนี่ยนะฮะมันนานมากเติมศูนย์ไปอีก140ตัวนะฮะกว่าจะเกิดมาเป็นโลกกว่าจะเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยฮะอันนั้นน่ะเป็นเขาเรียกเป็นกลับใหม่นะฮะพอกลับใหม่เกิดขึ้นต้องบอกว่านี่คือกำเนิดของพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟังทั้งหมดทั้งมวลฮะพระพุทธเจ้าของเรานั้นจะเกิดได้เฉพาะในชมพูทวีปเท่านั้นนะฮะชมพูทวีปในที่นี้ไม่ใช่อินเดียนะฮะหลายๆบอกเราจะไปติดคำว่าชมพูทวีปจากเรื่องไซอิ๋วใช่ไหมเดี๋ยวพระถังซัมจั๋งจะไปเอาพระไตรปิฎกมาจากชมพูทวีปจริงๆไม่ใช่นะฮะคำว่าชมพูทวีปก็คือ the world ก็คือโลกเราเนี่ยนี่คือชมพูทวีปนะพระพุทธเจ้าจึงแบ่งโลกเอาไว้ทั้งหมดด้วยกัน4โลกด้วยกันแต่ละโลกนั้นมนุษย์นั้นอาศัยมีอายุเนี่ยเขาเรียกว่าลดหลั่นกันไป
แต่ในส่วนของตรงนี้นี่เองเนี่ยที่องค์สัพพะสัมมาจริงๆก็จะมีตั้งแต่องค์พระพุทธเจ้ากากุสันโธพุทธเจ้านะก็จะมนุษย์เราเนี่ยก็จะมีอายุยืนเป็นหมื่นปี มันจะลดหลั่นกันนะจาก80,000 ปีมาเป็น10,000 ปีจากแล้วก็มาลดหลั่นจากขออภัยเป็นแสนปีนะฮะของพระพุทธเจ้ากากุสันโธเนี่ยฮะเป็นแสนรู้สึกจะน่าจะ500,000 ปีหรือ800,000 ปีขออภัยด้วยจำไม่ได้นะฮะแล้วก็จะมาเป็นพระโกนาคัมมโนพระโกนาคัมมโนเนี่ยก็จะมาแสนปีนะฮะแล้วก็มาพระกัสสโปเนี่ยก็จะอยู่ในหมื่นปีนะฮะแต่พอมาเป็นพระโคดมเนี่ยถือว่ามนุษย์เนี่ยจะมีอายุในช่วงระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน100 ปีจริงๆแล้วก็คือ100 ปีอันนี้หลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านมีพุทธพยากรณ์ไว้ทุก100 ปีเนี่ยฮะอายุคนเราจะสั้นลง1 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าณตอนนี้แต่ว่าในส่วนตรงนี้ที่ลดไป1 ปีเนี่ยต้องหลังจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ปรินิพพานไปแล้วนะฮะนั่นแหละอายุจะลดลง1 ปีตอนนี้2,000 กว่าปีใช่ไหมฮะ2,500 ปีก็เอา2,500นะฮะลบไปนะฮะนั่นแหละฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็จะอยู่ในเศษส่วนของ74 ปีนะฮะนี่คืออายุของคนที่อยู่ในกัปปัจจุบันนะในช่วงในช่วงตรงนี้ฮะในช่วงขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะหลายท่านก็ถามฮะว่าแล้วพระศรีอริยเมตไตร 5,000 ปีเขาเรียกว่าจะเกิดช่วงหนึ่งเขาเรียกช่วงแบงค์ศาสนาเลยฮะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นพุทธันดรในส่วนของพุทธันดรเนี่ยจะมีพุทธเจ้าซึ่งเราจะเรียกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะฮะจะเกิดพระปัจเจกพุทธเจ้าขึ้นมาในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยหลังจากที่หมดพระปัจเจกไปแล้วเนี่ยเข้าสู่กับในส่วนของกลับเนี้ยพัทธกลับเนี่ยฮะก็จะมีอันหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือจะมีพระโพธิสัตว์ที่มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตรท่านยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะฮะหลายท่านบอกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้ายังนะฮะท่านต้องมาเกิดก่อนบำเพ็ญก่อนตอนนี้ท่านเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะดังนั้นยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราตั้งให้ท่านเป็นพระพุทธเจ้ากันไปที่เรียบร้อยทำไมถึงต้องเป็นพระพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยเพราะเกิดพุทธพยากรณ์พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าจะกำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าด้วยกันเท่านั้นนะฮะไม่ใช่หลวงปู่หลวงตามาโอ้ต้องเป็นอันนี้เดี๋ยวจะต้องเกิดไม่ใช่นะฮะอันนั้นเขาเรียกบังอาจ นะฮะก็อันนี้ก็เรียนให้ทุกท่านได้รับฟังนะฮะเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่ว่าไว้ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะแบงค์ตรงนี้แหละอันนี้น่าสนใจนะเขาเรียกพุทธทันดรนะตรงนี้เป็นช่องว่างเอาละมาเข้าสู่นะช่วงตรงนี้ในส่วนเมื่อกี้ที่ว่าไว้ด้วยโลกสูตรนะครับพระพุทธเจ้านั้นท่านได้บอกว่าภิกษุทั้งหลายก็ความเกิดแห่งโลกเป็นไฉนโลกในที่นี้คือสังขารนะฮะก็ความเกิดแห่งโลกนั้นเป็นไฉนเพราะอาศัยจักษุแห่งรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3 ประการนั้นเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนานี่นะฮะอันเนี้ยถึงได้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปทานเพราะอุปทานนั้นเป็นปัจจัยจึงเกิดภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงเกิดชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายสะภิกขุทั้งหลายนี่แลเป็นความเกิดแห่งโลกเพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นเพราะอาศัยลิ้นและรสเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3 ประการนั้นเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงเกิดชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายสะ
ภิกขุทั้งหลายนี้แหลเป็นความเกิดแห่งโลกภิกขุทั้งหลายก็ความดับแห่งโลกเป็นไฉนเพราะอาศัยจักษุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรม3ประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเที่ยวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและมรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายยสะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นความดับแห่งโลกเพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นเพราะอาศัยลิ้นและรสเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเที่ยวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการด้วยอย่างนี้ภิกษุทั้งหลายนี่แลเป็นความดับแห่งโลกนี่คือโลกสูตรนะฮะสรุปในพระสูตรอันนี้เนี่ยนะก็ไม่พ้นปฏิจจสมุปบาทแต่จะได้ยินคำหนึ่งนะฮะว่าคำว่าสำรอกของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นภาษาเราเนี่ยฮะเราจะพูดถึงอาเจียนถูกไหมฮะแต่สำรอกในพระไตรนะทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือเมื่อละทั้งหมดทิ้งไปได้ทุกสิ่งนะที่จะเกิดขึ้นมานะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกิดของเวทนานะมันดับได้ทั้งหมดนะการเกิดตัณหาก็ดับได้ทั้งหมดอุปทานทั้งหลายก็ดับได้นะครับในเรื่องของชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัสและอุปายสะก็ดับได้นั่นคือเราต้องสำลอกเหล่านี้ออกไปเป็นที่เขาเรียกว่ามองความทุกข์เหล่านี้เป็นเรื่องน่าสะอิดสะเอียนนี่แหละฮะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับในส่วนของสังขารโลกหรือว่าโลกสูตรนะฮะส่วนในส่วนของหมู่ญาติของเราบ้างถ้าพูดในเรื่องของหมู่ญาติของเราก็คือยาติกสูตรนั้นว่าด้วยการแสดงธรรมณหมู่บ้านยาติกะข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ในสมัยหนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนิดหนึ่งฮะต้องถามดาด้าก่อนพร้อมยังอันนี้ก็ได้เวลานะฮะอาจารย์สมัครครับเดี๋ยวต้องให้อาจารย์สมัครนั้นชุมนุมเทวดาซะหน่อยแล้วเฮ้ยไม่ใช่สมันตาจักวาเรสุอัตระคัจันตุเทวตามสัทธมังมุนิวรสัจฉาสุนันดุสักโมกรังสักเกกาเมอาจารุเปสิริกิสารตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจักขเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมิเกเตอุมาจยันตุเทวาชลาตลวิสเมยะขาคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวนการุยามพัทันตาธรรมสวนการุยามพัทันตาธรรมสวนการุยามพัทันตาขออัญเชิญพรหมเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์สัพพวิญญาณทั้งหลายรวมไปถึงเสื้อวัดทั้งหลายแล้วก็ผู้ที่อยู่ในระแวกบริเวณวัดฝ่ายหินรวมไปถึงเทพเทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาทุกท่านนั้นนะหากมีช่วงเวลาหนึ่งที่ว่างนั้นก็ขออัญเชิญมาที่วัดฝ่ายหินเพื่อที่จะได้ชมภาพและเสียงในส่วนของความเป็นมาเป็นไปขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะซึ่งท่านนั้นก็จะได้รับฟังรับชมในส่วนที่ตัดมาในส่วนของ
บางส่วนของพระสูตรซึ่งมันไม่หมดก็จริงแต่นำมาซึ่งให้เรานั้นได้รับรู้รับฟังแล้วก็ได้เห็นได้รับรู้ว่าในเรื่องของการปฏิบัติแม้จะเป็นเพียงแค่ซีรีส์แต่ก็ให้รับรู้ว่านี่คือส่วนหนึ่งนะที่สร้างมาโดยจากพระไตรปิฎกส่วนหนึ่งแล้วก็ให้เห็นว่าการตามความพยายามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้และก็พยายามเผยแพร่นั้นมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรโดยขออนุญาตตัดลัดตัดตอนมาในช่วงที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นท่านได้ตรัสรู้เป็นที่เรียบร้อยและมีพุทธสาวกต่างๆมากมายนะฮะก็เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งก็ให้ชมนะฮะตรงนี้ก็คือบนวัดฝายหินนี้นะฮะก็ขอให้ทั้งหมดทั้งมวลนั้นขอให้ชมนะแล้วก็ได้รับรู้ในเรื่องของการพิจารณาตามเหตุปัจจัยด้วยบุญกุศลตรงนี้นี่เองฮะหากท่านใดรูปใดนะหรือว่าวิญญาณดวงใดก็ตามนั้นได้รับรู้ถึงรสพระธรรมอันนี้แล้วก็ขอให้ไปจุติเกิดขึ้นในสุคติภูมิยิ่งขึ้นไปเปลี่ยนภพภูมิในชั้นประการต่างๆทั่วไปทั้งหมดทั้งมวลด้วยเทินสาธุสาธุสาธุนะฮะในส่วนในขณะที่รออยู่นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้เปิดนะครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะขออนุญาตในขณะที่ท่านเจ้าหน้าที่นั้นกำลังตรวจสอบนะฮะกันอยู่ก็เป็นพระสูตรสุดท้ายแล้วกันนะครับที่จะบรรยายให้สาธยายทำตรงนี้ให้คุณผู้ฟังที่อยู่ทั้งบ้านนั้นได้รับฟังนะในเรื่องของยาติกสูตรว่าด้วยการแสดงธรรมณหมู่บ้านยาติกะข้าพระพุทธเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นประทับอยู่ที่คิชกาวสถามหาปราสาทที่สร้างด้วยอิฐใกล้บ้านพระญาติครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ประทับอยู่ในที่ลับทรงเร้นอยู่ได้ตรัสธรรมปริยายนี้ว่าเพราะอาศัยจักษุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดอุปาทานความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้เพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยจมูกและกลิ่นเพราะอาศัยลิ้นและรสเพราะอาศัยกายและโผฏฐัพพะเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดเป็นตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงเกิดเป็นอุปาทานความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้เพราะอาศัยจักษุและรูปจึงเกิดจักขุวิญญาณความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเที่ยวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ด้วยมีความประการอย่างนี้เพราะอาศัยหูและเสียงเพราะอาศัยใจและธรรมจึงเกิดมโนวิญญาณความประชุมแห่งธรรมสามประการเป็นผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหาเพราะตัณหานั้นเที่ยวดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลืออุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการนี้ก็สมัยนั้นแหละภิกษุรูปหนึ่งยืนแอบฟังอยู่ใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นภิกษุนั้นแล้วได้ตรัสว่าภิกษุเธอได้ฟังธรรมปริยายนี้เธอได้ฟังธรรมปริยายนี้หรือภิกษุนั้นทูลรับว่าพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ได้ฟังอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุเธอจงศึกษาเล่าเรียนทรงจำธรรมปริยายนี้ธรรมะปริยายนี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์นั่นเองก็จบในเรื่องของยาติกสูตรนะฮะก็เป็นพระสูตรสั้นๆนะครับยังมีเสียงแทรกอยู่ใช่ไหมฮะ มาในเรื่องของพระสูตรที่ว่าด้วยพราหมณ์ผู้หนึ่งนะครับอยู่ในส่วนของอัญญตรสูตรนะฮะ
พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นประทับอยู่ณเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถีครั้งนั้นแลพราหมณ์ผู้หนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับโดยปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าขั้นผ่านกาบาศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วจึงนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพราหมณ์ผู้นั้นครั้นนั่งเรียบร้อยแล้วก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญคนนั้นทำเหตุคนนั้นเสวยผลหรือหนอพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าพราหมณ์โวหารนี้เนี่ยคนนั้นทำเหตุคนนั้นเสวยผลเป็นส่วนสุดที่หนึ่งพราหมณ์นั้นก็เลยทูลถามว่าพระโคดมผู้เจริญก็คนอื่นทำเหตุคนอื่นเสวยผลหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตรัสว่าพราหมณ์โวหารนี้ว่าคนอื่นทำเหตุคนอื่นเสวยผลเป็นส่วนสุดที่สองพราหมณ์ตถาคตแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าใกล้ส่วนสุดทั้งสองดังนี้ว่าเพราะอาวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ก็เพราะอาวิชชาดับด้วยสำรอกโดยไม่เหลือสังขารจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสอย่างนี้แล้วพราหมณ์นั้นได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระธรรมเทศนาแจ่มแจ้งยิ่งนักข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระธรรมเทศนาแจ่มแจ้งยิ่งนักข้าแต่พระโคดมผู้เจริญเปรียบเสมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางให้แก่คนหลงทางหรือตามประทีปไว้ในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปดังนี้ฉันใดพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์นั้นขอถึงพระโคดมกับทั้งพระธรรมและภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสมณะขอท่านพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถือสละสารณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโอ้โหพระสูตรนี้สรุปได้ว่าพระสูตรนี้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งนะฮะสงสัยนะฮะว่าถ้าเราทำกรรมเราจะรับกรรมใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็บอกว่าแน่นอนที่สุดใครทำกรรมก็ต้องรับกรรมพราหมณ์สงสัยอีกว่าเอาแล้วถ้าคนอื่นทำกรรมคนอื่นก็ต้องรับกรรมใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าใช่คนอื่นทำกรรมเขาก็ต้องรับกรรมเป็นอันแน่แท้ด้วยแค่ตรงนี้เองเนี่ยที่พราหมณ์ผู้นั้นมีความสงสัยพระเจ้าก็เลยใช้ปฏิจจสมุปบาทในเรื่องของอวิชชาเป็นปัจจัยจึงเกิดสังขารนะและสังขารนะเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณพอพูดทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าพราหมณ์ผู้นี้ขอถือตนนะให้เป็นศิษย์ของตถาคตทันทีนะแล้วก็ขอจะถือเรียกว่าถือข้อธรรมของพระพุทธองค์นั้นไปตลอดชีวิตโอ้โหพออ่านพระสูตรนี้แล้วขนลุกเลยฮะ นะฮะก็ถือได้ว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยท่านแกะในส่วนที่เป็นปัญหานะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้ลงในส่วนของการพ้นทุกข์ได้นะอย่างตรงจุดนะครับเพราะพราหมณ์เนี่ยเวลาท่านปฏิบัติท่านจะมีในส่วนของฤทธิ์นะที่ยังคงมีการค้างอยู่ในดวงจิตนะให้มีเหตุให้สงสัยว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะก็เป็นการลองวิชากันนะฮะนะตรงนี้เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเปิดนะฮะขออนุญาตตัดตอนเป็นตอนที่40-41ว่าไปเลยนะฮะมันมี53ตอนนะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ต้องบอกทุกท่านนะครับว่าหลังจากที่สวดมนต์ข้ามปีจบลงนะครับท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินนะครับท่านก็จะ
มอบนะฮะพยัญชนะของครูบาหลวงวัดฝายหินซึ่งเป็นรุ่นแรกและเป็นรุ่นเดียวนะครับที่ยังเรียกว่ายังพอจะมีอยู่นะแจกนะฮะให้กับผู้ที่ขึ้นมาร่วมปฏิบัติธรรมสวดมนต์ข้ามปีก็เรียกว่าเป็นความเมตตาของอาจารย์ท่านนะเพราะว่าปีใหม่แล้วมอบสิ่งดีๆตลอดทั้งปีไปให้ญาติโยมนะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรียกว่าตะกรุดข้อมือนั่นแหละฮะนะครับให้กับญาติโยมนะฮะก็คณะศรัทธาได้กลับไปนะฮะโอเคตอนที่นางรู้ว่าเจ้ากินแค่มื้อเดียวนางก็เริ่มกินมื้อเดียวด้วยมันง่ายสำหรับเจ้าลูกเอ้ยเพราะว่าในป่าเนี่ยมันไม่มีใครที่จะมารบกวนสมาธิเจ้าแต่ยโสธราเนี่ยทำทั้งที่ยังอยู่ในโลกนี้ในความมั่งมีและสะดวกสบายต้องทนคำพูดเสียดสีแต่นางก็ยึดมั่นในศรัทธายโสธรา ท่านเคยเรียกเขาว่าโคบาเรียกเขาว่ายโสธราฟังช่างดูห่างเหิน7 ปีมานี้ข้าใช้เวลาทุกวินาทีของข้ารอคอยท่านเชื่อว่าท่านจะกลับมา ไม่ใช่7 ปียโสธราแต่เป็นชั่วชีวิตข้าถึงปราศจากความโลภหลง ข้าไม่เคยสงสัยในข้อนี้เลย ท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างที่พระพึงมี มาเถอะมีคำถามเดียวที่ข้ายังข้องใจ ข้าจะถามท่านได้หรือไม่ ข้าจะตอบคำถามของเจ้าทุกข้อ งั้นช่วย
คัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี
ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญ
บกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดม
สร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี ทุกข์ใดที่มีในใจของเรา ความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปี จงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มี อย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไป สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกข์ใดที่มีในใจของเรา ความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปี จงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มี อย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไป สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี
โศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ
สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี สร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี
ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกัน
พื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้า
ารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี ข
ของเรา ความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปี จงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มี อย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใส เชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจ
สมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี สร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี
สร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมา
พบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้รีรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการขวนขวายริเริ่มในสิ่งสร้างสรรค์เบิกฟ้าปีใหม่ให้สุขสดใสทุกวันเชิญมาพบกันเพื่อร่วมสร้างสรรค์ความดีทุกใดที่มีในใจของเราความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปีจงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มีอย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวด
สร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี ทุกข์ใดที่มีในใจของเรา ความโศกความเศร้าที่คอยเผาใจนานปี จงมาลายหายสูญด้วยคุณพระชินสีอีกทั้งทุกโศกโรคภัยที่มี อย่าได้ราวีตลอดปีและตลอดไปสวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศอย่าได้ริรอมาเสริมต่อสร้างสุขทางใจสมเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์สะอาดสดใสเชิญพากันไปไหว้พระสวดมนต์ข้ามปี สร้างบารมีข้ามพศเชิญแม่เชิญพ่อร่วมก่อสร้างบารมีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีนี้ขอเชิญน้องพี่มาสร้างความดีร่วมกันชาวพุทธที่ดีไม่มีงมงายด้วยการ ฝาบาทแต่มีดสั้นเนี่ยใช้ป้องกันตัวไม่ได้หรอก สร้างสรรค์ ข้าไม่ได้จะป้องกันตัวข้าจะใช้มีดเล่มนี้ปลดปล่อยอาชาติศัตรูจากบาปที่เขาจะก่อในการฆ่าพ่อของตัวเองถ้าสั่งเอาไว้ว่าห้ามเอาอาหารให้ฟาบาทบอกว่าท่านยังฝ่าฝืนมาโดยตลอดและแอบเอาอาหารไปให้เขาข้าจะให้เขากินทุกวันข้าจะฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าทุกครั้งเจ้าจะทำไมเจ้าจะฆ่าข้าเหรอเอาสิเอาเลยเจ้ามองตาข้าสิตอนที่ข้าอุ้มท้องเจ้าข้าอยากชิมเลือดสดๆของพ่อเจ้าเขาไม่หยุดคิดเลยสักนิดเขากรีดมือตัวเองแล้วเอาเลือดให้ข้าชิมโดยไม่ลังเลในตอนนั้นโหรได้ทำนายเอาไว้ว่าเด็กคนนี้ที่จะเกิดมามีดวงจะฆ่าพ่อของตัวเองและพอเมื่อข้ารู้ข้าก็พยายามจะทำแท้งเจ้าแต่พ่อของเจ้าห้ามเอาไว้ห้ามข้าทำแบบนั้นตอนเจ้าเกิดมาข้านี่แหละข้าเองที่พยายามจะฆ่าเจ้าทั้งที่รู้ว่า
ว่าเจ้าจะฆ่าเขา แต่ว่าเขากลับช่วยเจ้า เลี้ยงดูเจ้า อบรมเจ้ามาอย่างดีแล้วเจ้าล่ะ เพราะความหลงอำนาจ เจ้าขังเขาเอาไว้ในเมืองของเขา เจ้าทรมานเขาทั้งเป็น มีแต่ลูกที่ทำพิธีศพให้พ่อ แต่ลูกของข้าคนนี้กำลังฆ่าพ่อของตัวเองทั้งเป็นข้าจะให้อาหารเขาทุกๆวัน เจ้าอยากทำอะไรก็เชิญเลย เมื่อคืนฟาบาทแทงตัวเองด้วยมีดสั้นเขาฆ่าตัวตายแล้ว ข้าบาทยกผู้หญิงธรรมดาอย่างข้าเป็นภรรยาแถมช่วยชีวกะลูกเขาด้วย เขาเป็นลูกคนสุดท้ายของฟาบาท พระเจ้าพิมพิสารได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติดีแล้ว ผู้ใดก็ตาม ที่ใช้ชีวิตของตนอย่างมีสติ ย่อมไม่กลัวความตายอมราปาลี เขาอาจจะไม่มีความกลัว แต่ใจของข้ามีแต่ความเกลียดชังอาชาติศัตรู ความเกลียดเอาชนะความเกลียดไม่ได้ มีแต่ความรักถึงจะชนะได้ และนี่ก็คือกฎของธรรมชาติ ช่วยชี้ทางด้วยเถิดพุทธะ อย่าอยู่กับอดีต และอย่าฝันถึงอนาคต จงตั้งสติของตนนั้นให้อยู่กับเหตุการณ์ในปัจจุบันเท่านั้น และเจ้าก็จะเป็นอิสระ จากความเจ็บปวดทั้งปวงข้าเหลือห่วงแค่อย่างเดียวว่าข้าจะยกกบิลพัทแห่งนี้ให้กับใครดีประกาศให้นันทาเป็นกษัตริย์สินันทาไม่อยากเป็นราชา ถ้างั้นประกาศให้ราหุลเป็นราชา เขายังเด็กเกินไป ถ้าเช่นนั้นก็เหลือแค่คนเดียว เทวทัต ใช่เทวดา
เปิดไม่ได้เหรอฮะต้องต่ออะไรเน็ตก็เข้าตรงนี้อ่ะลองต่อลองเปิดเลยต้องต่อเน็ตต่ออะไรเปิดเน็ตไปเลยเข้า YouTube อ่ะ Wi-Fi มันก็มีเนี่ยเข้าที่ YouTube เข้า Wi-Fi มันกันต้องเข้า Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวเราไหว้พระก่อนรับศีลกันดีไหมพระรับศีลแล้วก็ค่อยจันทร์โยมอ่ะ ในนี้มีใครถือศีล8ไหมครับ มีไหมยกมือญาติโยมส่วนใหญ่มีเฉพาะแม่ชีเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราจะต่อจากนี้เราจะไหว้พระรับศีลแล้วก็ขึ้นสมทานพระกรรมฐานเนาะก็ขอเชิญตัวแทนใครก็ได้เนาะพี่เลียวก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญทุกท่านประนมมือเนาะน้อมจิตเอาพี่เลียวเอาอันนั้นน่ะเชิงเทียนจุดตรงไฟพระราชทานนั่นน่ะไฟตรงหน้าพระพุทธรูปน่ะเอาเชิงเทียนจุดต่อจากไฟพระราชทานแล้วก็มาจุดเป็นไฟพระราชทานจากใครนะสมเด็จพระสังฆราชเนาะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเดี๋ยวกล่าวคำอาราธนาศีล มะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยังปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยังปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ
เดี๋ยวเราก็จะได้สวดเจริญพุทธมนต์เนาะแต่ก่อนที่จะเจริญพุทธมนต์ก็ขึ้นพระกรรมฐานเนาะให้การสวดมนต์นี้เป็นกรรมฐานก็จะได้อานิสงส์ให้เพิ่มยิ่งขึ้นไปสวดมนต์เป็นกรรมฐานนะแล้วก็ให้มีสติอยู่กับคำสวดอยู่กับการนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยให้น้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าสู่จิตสู่ใจเพื่อให้เกิดความสุขความเจริญพ้นจากทุกข์ทั้งปวงบัดนี้ก็เดี๋ยวให้กล่าวตามเนาะแต่ว่าให้ขึ้นนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมาหังภคะวาอิมาหังภควาอัตตภาวังอัตตภาวังตุมหากังตุมหากังปริจัชชามิปริจัชชามิ ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอมอบกายขอมอบกายถวายชีวิตถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาบารมีขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมาขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขอได้โปรดยกจิตของข้าพเจ้าขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้ง40ทัศขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5พระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9และวิปัสสนาญาณทั้ง9ขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศขอพระกรรมฐานทั้ง40ทัศพระปิติทั้ง5พระปิติทั้ง5และวิปัสสนาญาณทั้ง9และวิปัสสนาญาณทั้ง9จงมาบังเกิดปรากฏจงมาบังเกิดปรากฏในกายทวารในกายทวารในวจีทวารในวจีทวารในมโนทวารในมโนทวารของข้าพระพุทธเจ้าของข้าพระพุทธเจ้าณการบัดเดี๋ยวนี้เถิดณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดต่อไปอาราธนาพระปริตรเนาะที่เรียวกล่าวอาราธนาพระปริตรวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศายะปริตังภูทะมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพปติสิทธิยาสัพพะพยวินาศายะปริตังภูทะมังครังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพปติสิทธิยาสัพพะโรคะวินาศายะปริตังภูทะมังครังปริตวานเมตังสเมตาภาทันตาอวิคิตาจิตตาปริตังภะนันตุสักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตาลิเควิมาเนทิเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหเนเคหะวัตุมหิเคเต
ภูมิมาจายันตุเทวาชลทะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตาธรรมสวนา กาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัมพุทเทอัตถวิสัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติสหัสเกทัสสะสัตตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทนะวุตตรสเตอาทัจจตาลิสัส
สหัสเกวิสติสตัสสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีระทิทิโนนะโมโอมาตายารัตถสัสสะรัตนาตายาสัสสะทุกังนะโมโอมกาติตาสัตตาสัสสะวันทุตยาสตินะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพะทานะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวาอเสวนาจะภาลานังปันติตานังจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิจเอตัมมังคารโมตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารโมตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทาราสสังฆโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลโมตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกรรมานิเอตัมมังคารโมตมังอารติวิรติปาปามะชาปานาจะสัญญโมอาปามาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคารโมตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคารโมตมังปาติจัสโสวะจัสสตาสมนานันจะทาสนะกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคารโมตมังตาโปจะธรรมจริยันจะอริยสัจจานาทัสสนะนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอาโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังค
คารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคารมุตตมังติยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโมสมังอาทิตถาคเตนะอิทาปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัจจคะสักกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิอิทาปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยิสุจิงสมาธิมานันตาริกันยามาหุสมาทินาเตนะสมโมนาวิจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคละ อัฏฐสตังปัสสันทาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทาคินัยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภาลานิอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมติเหปฏิปตาอมตังวิคัยหาลัทธามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกภวาสมิงเตขีนาภิชาอวิโรหิฉันทะนิพพันติทิรายทายังปฏิโปอิธัมปิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิทัพพุตานิสัมมาคตานิภูมมานิวายานิวานันตาลิเขตถาคตังเอวมโนสปุชิตังพุทธังนามาสามสุวัตถิโหตุยานิทัพพุตานิสัมมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตังเทวมโนสปุชิตังธัมมังนามาสามาสุวัตถิโหตุยานิทัพพุตานิสัมมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตาลิเขตถาคตัง
เทวมนุสปุชิตังสังฆังนามาสามาสุวัติโหนตุกรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชุจะสุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตตินานิสันตุสะโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันละหุกะวุติสันติริโยจะนิปปโกจะอัปปคาโพกุเลสุอนันุกิตโตนะจักขุทาสมาจเรกิมจิเยนะวินโยปะเรอุปวัชชัยยุงสุขีโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานะภูตาทิตาสาวาทาวราวาอนาวาเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมาราสกาอนุกัตุลาทิทาวาเยจะอาทิตทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปโรปรังนิพุเพทนาติมันเชทากัตถจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญาณานยมันยาสาธุขามิชัยยมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณันเมตัญจะสัพพโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอาสัมภาทังอเวรังอาสาปาตาติทันจารังดิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิไทยรัมมะเมตังวิหารังอิทัมมาหุทิทิจะอนุปคัมมสีระวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะเกทังนาหิชาตุคาภาสัยยังปุนาเรลิติโอจังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปิติปัสสัทธิโพชังคาจัตถาปะเรสมาธุเปกขโพชังคาสัพเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภาหุลิกตาสังวาตันติอภิญญายนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกัสสมิงสัมเยนาโทโมคัลลานันจกาสปังคิลาเน
ทุกิเตทิสวะโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจิยสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาเกรัญเยนาพิปีลิโตจุนทาเกเรนาตันเยวะพนาเปตวานาสาธารังสัมโมทิตวาจะอาภาธาตัมหาวุฒาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะอินาเตจะอาภาธาตินนันนัมปิมาเหสินังมัคคาหัตกิเลสาวะปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทายันทุนนิเมตังอาวะมังคลันจโยจามนาปุสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังนุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอาวะมังคารันจโยจามนาโพสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอาวะมังคารันจโยจามนาโพสกุณาสสะโตปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเกเตสมันตาสัตโยวชนะสัตตสหัสสานิพุทธาชาลปริเขเตรักขันตัวสุราขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยวชนะสัตตสหัสสานิธรรมจาลปริเขเตรักขันตัวสุราขันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาลปริเขเต
ราคันตุสุราคันตุหิมัสมิมงคลจักรวาลทั้ง8ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตาราชเสมานาเขเตสมันตาสัพโยชนะสัตตสหัสสานิสังคัจฉาลปริเขเตราคันตุสุราคันตุบุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอาคาเนรสมิงพระพุทธคุณังอาคาเนรสมิงพระธรรมเมตังอาคาเนรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณาทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานาสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัจจิมรสมิงพระพุทธคุณาปัจจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุพายาพระสมิงพระพุทธคุณังพายาพระสมิงพระธรรมเมตังพายาพระสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยัง
วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอุดรราสมิงพระพุทธคุณังอุดรราสมิงพระธรรมเมตังอุดรราสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานาทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคพระภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานาสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุปัทวีรัสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเมราคันตุสุราคันตุอุปาตสันติมหาสันติงหลวงบทล้านนาก็ค่อนข้างจะอย่างหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะแต่ว่าเป็นบทสวดระงับภัยในอดีตการเนาะอาจจะค่อยๆสวดกันไปเนาะก็ระงับรู้สึกว่าปีนี้ที่จะถึง 2568 ก็ได้ยินว่าครูบาอาจารย์แล้วก็คำทำนายหลายอย่างเนาะน่าจะมีเหตุเกิดหลายอย่างในปีหน้าไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโรคภัยอะไรต่างๆเนาะอาจารย์ท่านบอกว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสันตุถีปรมังท่านังความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นบรมสุขสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นก็บทสันติเนี่ยนิพพานก็เป็นคำไวยพจน์ใกล้เคียงกับคำว่าสันติสุขความสงบดังนั้นก็เป็นบทสวดที่ทำให้เกิดความสงบระงับดับภัยความชุ่มเย็นความเป็นสุขก็
ลองสวดกันดูเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทโธทัสโสอายังธัมโมโลกัตถังชินะเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัพพสัมปัตติทายโกสัพพุปาตัวปัสสะมโนปุตตยัคขณิวารโนอากาลมาจุสัมมโนโสกโรขวินาสโนปราจักกัปปมัทธโนรัญโยวิชัยวาทโนสัพพานิทหโรสันโตธัมมังวาขามิภูตโตวาตุตยัสสโยยัตถสังวันเนติคุณโนตเมตาสตาทัสสุขาโรกยโสทิโยโหติสัพพทาตันหังกโรมหาวีโรสัพพโลกานุกรรมปโกวันตสังสารคมโนสัพพกามทัทโทสัทธาสัมภาภิภูสัพพวิทูสัพพเทวคโรตโมสัพพาสวะปาริขีโนสัทธาโสทิงกโรตุโนวาราลักขันนสัมปันโนเมธังกโรมหามุนิจุตินทโรมหาสิริสุวรรณคิริสันนิโพธิภารูปมหากายโยมหานาโทมหาภาโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติกโรนุโนมหาโมหามตังหันตวายโยนาโทสารนังกโรเทวาเทวมนุสานังโลกานันจหิตังกโรพยามาปภาพิรุจิโตนิโครทัปาริมันทะโลนิโครทัปากาพิมโพโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตานุเพโททีปังกโรมหามุนิปภานิทาวเตตาสถาเนทวาทัสโยชเนวาสัสสัตตสหัสสานิสัตอวาโลเกวินายโกโลกาโลกากโรสัทธาสัทธาโสทิงกโรตุโนอัฏฐาสิติหัตถุเพโทโกทันโยมานะนายโกสัพพธรรมเมหิอัสสโมสัพพ
ปารามิตาขโมวาสัสสตาสหัสสานิอายุตาสมาเหสิโนโมเจตุโสสัพพพยาสัทธาโสทิงกโรตุโนอัฏฐาสิ สีติรัตนานิอาจุขโตชุติ ตินทโรมังคโรมานะสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกชาพันนารังสิโยทัสสะสหัสสะโลกธาตุโยภารันตาตัสสะชาเทนติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเพโทสุมาโนมานะยะโกกันจนาจาลสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตพุทธคุเนหิสัพพสัตตหิเตสโกกาโรตุโนมหาสันติงอโรขยันจะสุขังสัทธาอสิติรัตนุเพโทสัทธิสหัสอายุโกเรวะโตนามาสัมพุทโธสัพพโลกุตตโรมุนิตาสสรีเรนิพันตาปะปามาลาอนุตตราภารันตายโยชะเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสาคาเรสาเตภาหูโมเจติทุกขโตอัฏฐปัญญาสารตนังอัจจุขโตมหามุนีโอภาเสติทิสาสัพพาสัทธาโสทิงกโรตุโนอโนมัทาสีสัมพุทโธเตชัสสีธุรติกโมอัฏฐปันนาสารตโนโอภาเสโตสะเทวะเกนิพานะปาปะโกโลเกวาสัสสะสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจัมมยังสัทธาปทุโมนามสัมพุทโธโลกเชโทนาราสะโพอัฏฐปัญญาสารตโนอาทิจโจวะวิโรจติวาสัตสตาสหัสสานิอายุตาสมาเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสทิงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนุเพโทนาราโทสาภกามโทนิรันตรังทิวารติงโยชนังภารเตปภานาวุติวาสัสสะสานิทัตตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสปิโสทิงกโรตุโนอัฏฐปัญญาสารตโนปัทุมุตตโรมหามุนีตัสสะปากติการังสีภารันติทวาทสายโยชเน
วาสัสตาสหัสสานิทัตตวาโลเกมาตันทัโทโมเจติพันธนาสัตเตโสติปัสเลตุโนสัทธาอัฏฐาสีติรัตนานิอาจุขโตมหามุนีสุเมโทนามสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปากติการังสีภารันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธพะเยวิวิเทจะปัญญาสัตรตานันุเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาวีโรมหาตมิโนทาโนนาวุติวาสสหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสทิงการุตุโนอสิติรัตานุเพโทปิยาสีมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตตวาโลกาขณายโกโสปิสัพพะคุณูเปโตสัพพะโลกาสุขะปัทโทสัพพะโทสังวินาเสนโตสัพพังโสทิงการโรตุโนอาสิติรัตานุเพโทอัฏฐทาสีนาราสโกวาสัสสะสหัสสานิโลเกอัฏฐาสินายโกตัสสะปากติการังสีภารันติโยชนะสัทธานิรันตรังทิวาราติงนาโทโสทิงการนตุโนธรรมทาสีจะสัมพุทโธอสิติหะธามุตคาโตอาติโรจติเตเชนะสัทเทวาสุรมานุเสวาสัตตสหัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสสัพพสัตเตปโมนเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทัตโทนามสัมพุทโธสันติรัตนะมุขโตติขเวโสทิชนะโกสัตตสหัสสะอายุโกสังสารสาคาราโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพาเปสิจโสสะทาสัทธาโสทิงการโรตุโนสาธิรัตนามุเพโทติโสโลกาขณายโกอนุอโมอาสัทธิโสอนุโลอุตตโมชิโนวาสัสสะหัสสานิอายุตัสสะมะเหสิโนอาโรหยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตชะสาอัฏฐปันนาสรตโนพุทโสโลกาขณายโกชนะภูชังวิโพเทนโตนิพาเป็นตัวสะเทวะเกนาโวติวาสัสสหัสสานิทัตตวาโลเกมหายโสอุทธรันโตภาหุสัต
เตสัทธาโสนทิงการนตุโนอาสิติรัตานุเพโทวิปัสสิโลกานายโกปภานิทาวเตตัสสะสะมันตาสัตตโยชะเนโสปิเทวมนุสานังพันธนาปริโมจายิอาสิติสหัสสายุโกนาโทโสทิงการนตุโนสัตตสีหัตถมุเพโทสิกีนาเมสนายโกปภานิทาวเตตัสสะสะมันตาโยชนะตาเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกาโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมายังสัทธาเวสะภูนามาสัมพุทโธเอมารูปัสสะมุปะโมสัทธิรัตนมุเพโทสัทธิจะสหัสสายุโกพระมเทวมนุเสหินาคสุรากิเชหิวาปูชิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสทิงกโรตุโนตาลิสารตนุเพโทกากุสันตัวมหามุนิตัสสากายานิจารันติปภาทวาทัสโยชะเนจัตตาลิสัสสหัสสานิตัสสะอายุอนุตตโรกโรตุโสสัทธานาโทอายุสุขังพลังจโนโกนาคามานาสัมพุทโธติงสัทธาสมุขโตติงสาวาสสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธัมมามาเตนะตาเปตาเทวสังฆามสุราลาเยมหิตาเลจะชนะตังสัทธาโสทิงกโรตุโนกาสะโปนามาสัมพุทโธธรรมราชาปพังกโรวิยสติหัตถมุเพโทวิยสัสสะสะอายุโกอนุปโมสัมมาสัมโมเทวสัทธาอนุตตโรกาตุโนมหาสันติงอาโรคายันจายังสัทธาอัฏฐารสหัตถุเพโทโคตโมสักกายวัฏโนสัพพัญยุสัพพติลโกสัพพโลกสุขัปปโทสัมพุทโธสัพพธรรมานังภะเคหิภาคยวายุโตวิชชาจารณสัมปันโนโสทยาโรขยะทัทธาตุโนอาภาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพะโลกามพิญญายสัพพะสัตตานุกัมปิโนสัพพะเวรพยาติตาสัพพะโลกสุขาปทาสัพพะโทสังวินาเสนตาสัพพะโสทิงการนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตโยเทวปุชิตามหิ
ธิโกมหาเทโวมหาสันติงการโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธายานโกวิทานิราลยานิราสังกาอาปะเมยามเหสโยทุเรปิวินัยเยทิสวาสัมปัตตาตังคเนนะเตสันติกาภะเลกัตตวาสัทธาสันติการโนุโนสวาคาตตาทิสัมปันโนธัมโมสัปปาริยัตติโกสังสารสาคาราโลเกตาเรติชินะโคราโรกิเลสชาลวินทังสีวิสุทโธพุทธเสวิโตนิพพานคัมโนสันโตสัตตาโสทิงการวันตุโนศีลาธิคุณสัมปันโนสังโฆมาคาภาเลทิโตชิตินทาริโยชิตตปาโปทาคินยโยอนุตตโรอนาสาวปริสุทโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจารโรสันตัวสัทธาโสทิงการโรตุโนอัญญาตะโกนทันยะเทโรรัตตังยูนังอักโคอาหุธรรมจักกาภิสัมมโยสัทธาโสทิงการโรตุโนวาปะเทโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติการโรโลเกมหาสันติงการโรตุโนปิโยภาทสีโรจัทากินายโยอนุตตโรโลกาทัจจริโตเทโรสัทธาโสทิงการโรตุโนมหานาโมมหาปัญโยมหาธรรมวิทูสุโตมหาขีนาสาวเทโรมหาสันติการโรตุโนอาจาชิเทโรมหาปัญโยชิตตมาโรชิตินทาริโยจิตตปัจจติโกโลเกสัทธาโสทิงการโรตุโนอนุปุพิกทังสุตวายโสเอกาคัมมาโสอาคาธรรมมนุปโตโสทยาโรคยะอัฏฐานุโนจตวาทิกาจปัญญาสเทราคิสหายกาปัตตวานะปรมังสันติงสัทธาโสทิงการโรตุโนเยติงสภัททวัคคิยารูเปนาตุลวันนิโนขีนาสวาวสีภูตาเตกโรตุอานามายังอุเรลาสโปปิมหาปริสานามุตโมทัปปิโตอาคาธามัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนโยนาทิกาสปาเทโรปุญญาเขโตอนุตตโรสสังโฆศีลสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโน
ธรรมปัสสริโตสันโตโยเทโรขยากัสสโปสังยุตโตภวเนสเนเหสัทธาโสทิงกโรตุโนโลกนาทังทาเปตวานปัญญาวันตานาปานีนังปัญญายาสาริปุตตาสการังนาคติโรโสลสิงสาริปุตโตมหาปัญโยปัทโมอาคาสาวโกธรรมเสนาปฏิเสธโทสัทธาโสทิงกโรนตุโนปาทังคุลิกามันเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัทวิงมหติสัพพาสมาโทปริวาติตุโมคคัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวโกอิทิมันตานังโสอาโกสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากาสปะเถโรปิอุตตตักกันนากันนิโกทุตะคุณันคานิกิโตตติโยสัตตุสาวโกอารัญญวาสาภิระโตปังสกุลัทธโรมุนีสุขตัสสาสนัทธโรสัทธาโสทิงกโรลุโนอาปัตติอานาปัตติยาสเตกิจฉายโกวิโทวินะเยอาคานิกิโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินะเยปารมิปัตโตวินะยาโกจโรมุนีกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยาทัทธาตุโนนุรุตธรรมหาเถโรทิปจักขุนโมตโมยาติเสโทภควโตโสทยาโรขยังทัทธาตุโนอุจจากุลิกานังอาโคภาทิโยสุสัมมาหิโตกาลิโคทายาพุตโตจัสสัทธาโสทิงกโรตุโนอานันโทพุทธุปัฏฐาโกสังคีติสาธุสัมมาโตพหุสุโตธรรมทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวชาโตมหาสันติงกโรตุโนคารุวาสังวสิตวานาสัสสันโนพุทธศาสเนภาคุจาระหะตังปัตโตสัทธาโสทิกาโรตุโนกุลาปัสสาทัชนะโกกาลุทายิมาหิทิโกเอตถาคาทิโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนเศโทธรรมกติกานังตินนังเทธานาปาระคูปุณโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสทิงกโรตุโนภารัทวาโชมหาเทโรสีหานาทานาโมตโมทาปิโตอาคาธานามอิสัทธาโสทิงกโรตุโนสังคิตาภาสิตามัตถังวิตถาเรนวิชานโกกัจจาโนภาวดีสเนโหเทโรโสทิงกโรโนลากุณทภาทิโยเทโรมันจุสารานโมตโมทาปิโตอาคาธานามหิ
สัทธาโสทิกาโรตุโนอารัณาวิหารินังอาโคทาคินายโยอนุตตโรสุภูติภูตธรรมโนเทโรโสทิกาโรตุโนอารัญญวาสีนังอาโคเรวะโตขาทิรวนิโยวิเวกิพิรโตเทโรสัทธาโสทิกาโรตุโนจานินังอุตตโมเทโรกังขาเรวัตนามโกสัมมาทิชานะกุสโลสัทธาโสทิกาโรตุโนโสโนจักโกลิวิโสปิอาราธวิริยานันอุตตโมปาหิตัตโตสัทธาเทโรโสทิงภาสุกาโรตุโนกัลลยานวาการนานังโสโนกุติกันโนปิจักโคติวันนิโตเทโรโสทิงภาสุงกาโรตุโนลาภินาโมตโมเทโรศีลวิอิติวิสุโตโสรโตปัจจยาทิมหิสัทธาโสทิงกาโรตุโนสัทธาทิมุตตานังอาโควากาลิอิตินามโกปาโมชพาหุโลเทโรสัทธาโสทิงกาโรตุโนราหุโลพุทธปุตโตปิสิกขากามานุโมทายะโทสาพธรรมเมสุมหาสันติงกาโรตุโนสัทธายะสัพพชิตวานารัตถปาโลปารากามิเอตถาเกติโตเยวสัทธาโสทิงกาโรตุโนกุณฑธาโนมหาเถโรสังกาลังปัทมังคโตทัพพิโยเตวทานังหิสัทธาโสทิงกาโรปาดิภานวันตานาปิอาโคติพุทธวันทิโนวังคีโสอะระหาเศโทสัทธาโสทิงกาโรนตุโนสามันตาปาสาธิกานังอาคาธานามอิทัปปิโตอุปเสโนวังคันตาพุตโตสัทธาโสทิงกาโรนตุโนตัพโพมาลาปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทัพปิโตอาคาธานามหิสัทธาโสทิงกาโรนโตปิลินทวาจัสสมโนเทวตานาปิโยอาหุทัพปิโตอาคาธานามหิโสทยาโรขยังทัตตาตุโนภาอิโยทารุจิริโยขิปาทิญญานะโมตโมกาโรตุโนมหาสันติงอโรขยัญจะชยังสัทธากุมารกาสปาเทโรจิตตกทีนะโมตโมเมชาวิตากุปาเชโทสัทธาโสทิงกาโรตุโนปฏิสัมพิทาปัตตานังอาคาธานามอิทัปปิโตโกทิโตอะระหาเศโทสัทธาโสทิงกาโรตุโนอาปาพาโทมหาเถโรอาปาพาทานโมตโมภากุโลอะระหาชาโตสัทธาโสทิงกาโรตุโนปุเพ
นิวาสเวทีนังอาโคติพุทธวัมนิโตโสภิโตนามโสเทโรสัทธาโสทิกาโรตุโนมหากาปินาเทโรปิอภิกขุโอวาทโกอาหูกุสโลโอวาทธานิสัทธาโสทิกาโรตุโนภิกขุโนวาทกานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเทโรโสทิงภาสุงการุณตโนอินทริเยสุขุตัทวาโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัตเทโรวสิปโตสัทธาโสทิงกโรนตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามหิทาปิโตสาคาโตนามโสเทโรโสทิงภาสุการโรตุโนสัญญาวิวัตตสุสโลปทานโนภาวนาระตัวพุทธเสียโสมหาปะโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันทกาเทโรปิมาโนมายาพินิมมิโตทัปิโตอังคาธานามหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณายยกานาตุอาคาธานามหิทาปิโตราโทเทโรมหาโสทิงกโรตุโนอานามยาลูขจีวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหูโมคราชมหาเถโรมหาสันติกโรตุโนวิมโลวิมลาปัญโยสุรูปสุสัมมาหิโตราชวนาลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโรมหาธรรมทโรยติมหาขีนาสโวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปัฏฐานโนศีลสังวุตโตปะหิตาตัวมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโทอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธปัวชายานิรตัวชินาปาติปารายโนสัทธรรมสวโนเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนาระโตราคาขยมนุปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัปปายังลาทาชานังสมารพิโคทิโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทเทสัสสันนมานโสสุภาหุอัญชลีกโตขีนาสาววสีปูโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายาปสุโตวันลิโยสุสัมมาหิโตสัตโตชายิวะเนวา
เสียสัทธาโสทิงกโรตุโนอุติโยวินัยทโรอติกันตัวนารา มเรธาเรนโตอันติมังเทหังสัทธาโสทิงกโรตุโนวิมโลวิราโชชัลโลชาโตปันธรเกตุนาพิมพิสารัตถโชเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนรัมมรันเยวสิตวานภาเวนโตกุสลังพหุโยคาเขมานุปัตโตสัพพิโยสัตติงกโรตุโนปุเพนิวาสังชานันโตทิพจักขุวิโสทโนนาคิโตระหะตังปัตโตโสทยาโรขยังทัทาตุโนปาติโมขมานุปัตโตวิชายโยราจะโคจโรลาภาลาภิตถาสังสิสัทธาโสทิงกโรตุโนตันหาชะตาวิชัตเตตวาวาเทตวานาวิปัสสนาสังขาราคิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรนุโนอารัญญวาสาภิระโตภวเนติสมุหโตธรรมานังปารมีปัตโตอุตตโรปัตตุโนภยาปุเพปุญญานิกตวานาปุพโยคะสมาราภิอุสาโหระหะตังปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสมาปาติสมาปันโนชาลพินโยมหิทธิโกสิวะโกพุทธชายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรธนิโยธรรมสาคาโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจจคันเทปริญญายภาวะยิตวานานิพุติงปัตตวานาปรมังสันติโปสิโยปานุโนภยาอุปเนสยสัมปันโนอุชโยพุทธมามะโกโลกาทัปสุโตเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธปัสสาทสัมปันโนปาปชีชิตสาสเนสัชโยนามาโสเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมารัญชโยมหาเทโรรามนัยโยมาเหติโกนิพพานานินาจิตตัวโสสัทธาโสทิงกโรตุโนอุปปาปัญจะปูยัญจะวิติวันโตอาสาสโววิราเทโรระหะปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุญชมาสัมมานาเทโรปังสกุลทโรยติงปุภกียจะวิติงกาตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจชินโนปัจจชะโหปัจจจุตานิภาวะโนปัจจสังฆาติโคเทโรสัทธาโสทิงกโรตุโนสัพเพราคังวิราเรนโตชินาภาติปรายโนเพรันทสีโสวังสัทธาโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจจุปันนานิอภโยนิกันตินาทิชีวิเตอาชิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโน
วิวัตนิสเยปุญเยกตวาสัมพุทธภาติมาคุณละเทโรระหะปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสีธรรมทายาโทเทโรนิโครธธรรมโกนิพพานาคามสันทิโทสัทธาสันติกโรตุโนติโสวิชาอนุปโตสุขาโทนามโสระหาสะพระปาปาริกิโนสัทธาโสทิงกโรนตุโนนันทิโยสัทธาสัมปันโนชิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารามิปัตโตสัทธาโสทิงกโรนตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะชิตาธรรมระเตนะโสกามมาระปุตตวิมโลสัทธาโสทิงกโรตุโนเทวโลกามนุเสสุอนุปุตตวาวิปุติโยติสเพโรมหาภูโตมหาสันติงกโรตุโนวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิโมตโกสุมังคโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคาโรนิราสาโสมาลคีลาวิโสทโนวิเวกาพิระโตกุตโตสัทธาโสทิกโรตุโนปาวิเวกามนุปโตกิริมานันทมานะโกภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสทิงกโรตุโนพุทธศาสนามาราโทสามิติภาวนาราโทสามิติคุณสัมปันโนสัทธาโสทิงกโรตุโนอาราธิตาชิโนสันโต
มโหทารมณิการโทมณิอากินันทนาโกรนันทโกวรุโนทัตตาลันโทจักกุงคุริโลปาลาลโกจิตตารนาโกมหาวีโรชาพยาปุตโตจวาสุกีกันหาโคตโมพุชคินโทอาคิทัวมสิโกตถาจุโลทาโรอาหิชาตโตนาคาเอราปะทาทโยอาสีวิสาโคราวิสาเยสัพเพนยนาวุธาชาลันทาวาทาลันทาวาปาพะไตยานาทีจาระการนตุโนมหาโสธิอายุมาโรคิยาสัทธานิชามตันหิกาเปตาอุสุสาติจาโลมกามังสาปินทาทโยเปตาเปเวเมมานิกาทโยปาเรนตุโนสาภพยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราทสัมภาภาลยาสุรคนาจเยเวปจิตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสาเพติมหาเตชาภูชยาทานิวราการนตุโนมหาโสทิงอโรคยานจัชยาสัทธาเยยากาสัตตสหัสสาภุมมากาปิลวัตถุกาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนสาเพติสารนายาขามเหสักขาชุตินทราการนตุโนมหาโสทิงอโรคายันจัชยังสัทธาชาสหัสสาเหมวตายาขานานันตวันนิโนโวทปัวชยานิรตาสัทธาโสทิงการนตุโนสาตาคิราติสหัสสายาขานิราธิวันนิโนนานาปภายสัมปันนาสัทธาโสทิงการนตุโนเวสามิตาปัญจสตายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมธรรมานาอภิกามุงสัทธาโสทิงการนตุโนภูมิพิโรราชคหิโกเวปุราสานิเวสนังทินโยนาสตาสาสังยาขานังปายิรูปาสติโสยาเคหิปาริวาอโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมันจัติสังราชาทัตราโทปัสสาสติขันธาทานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตปิตาสาหโวอินทมานังมหาพลาโสราชาสหปุตเตติสัทธาโสติกาโรตุโนทากินันจัตติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติภูมิพันธานาอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทมานามหาภาลาวิรุณโหสหปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรนตุปาจิมันจัติสังราชาวิรูปาโค
ปัสสาสตินาคานันจาธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตาสัพพะโวอินทนารามหาพลาวิรุปปาโคสปุเตอิสทาโสทิงกโรตุโนอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยาขานันจาทิปฏิมหาราชยาสัสสิโสบุตตาปิตาสัพพะโวอินทมานามหาพลากุเวโรสหปุตเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมังทิสังทารัตโตทาคินายรูหะโกปัจฉิเมนาวิรูปะโกกุเวโรอุตราทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทานทารหมานาอันทาสุสัทธาโสทิงกโรนตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวานจานิกาสัทธามายากุเรเอตุวิเกตุวิตุจาวิตุโสสหจันทโนกามาเสโทจักขิโนมันทุนิคันตุปะปานาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะอาคาโทนาโรราชาชเนสโกวโรปัญจสิโคเจวติพระโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนขาพามาจะมหาพาโมทมานาสัทธาโสทิงโนกโรนตุมหามยังมหันตานาคสานาคาเวสารลาสหตาชกากามพาลาสตาจาปิเมรุปาทสิตาพลายามุนาทาตราธาจะเสเพนาคายาสาสิโนเอราวโนมหานาโคโนกโรนตุอนามยมหิทิกาสุปันนาเยนาคราเชมหาภเลกเหตวาชินาเขเตวะปะคันติสุนาเพพลาเตพุทธสารนาสาเพโสทิงกโรนตุโนสัทธาปะพายาตัวจะเจโชจะวายโยเทวะมหิกาอุปจาเรนะนิพันตาสัทาโสทิงกโรนตุโนวรุโนวารณาเทวาโสโมจายาสสาสหเตตาการุณิกาสัพเพสัตตาโสทิงกโรนตุโนปัญญาสโยชนายาเมวิมาเนรัตนามเยทิโตตเมวิหันตวานาสุริโยโสทิงกโรนตุโนจันโทสีตกโรโลเกปภายุชลิโตชโยมหันทการวิทังเสียสัทธาโสทิงกโรนตุโนเวทุจัสสะปาเทวะสัมมาจตุเวยมาจันทสุปัสสานิสาวะเทวาสุริยมิสิตาพุทธาสมนากาสัพเพสัทธาโสทิ
หิงกโรนตุโนนาคตานิลุระคาตวาเทวามันจวลาหกาสักโกปุรินทโทเศโทสัทธาโสทิงกโรตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมาคิสิการิวาริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุไลยรุจิราเทวาเทวาวาสวเนสิโนสเสเตสัสทากายาสัทธาโสทิงกโรตุโนสมานาสหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปโทสิกาเทวาเทวามโนปโทสิกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาสาเพเทวายาสัสสิโนสเสเตชะสัทธากายาสัทธาโสทิงกโรนตุโนสุกาการัมภาอรุณาอาคุงเวรณสาสหโอทาคคาอิหาปาโมกขาอาคุงเทวาวิจักขานาสัทธามันตาหารคชามิสัตกาจายาสัสสิโนทายายังอาคาปาจุนโนทิสาสวัพพิวัตสันทัสเสเตทัสสะทากายาสาเพนานัมตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาชินทานาสัทธาโสทิงกโรตุโนโสกทาตุโสเสสุทัสสะเววสมันโตเทวาทโยปานคนาสัทธาโสทิงกโรตุโนเขมิยากาทกายาจะโชติมานามาหิติกาลามเพียตกาลามเศรษฐาสตาโสทิงกโรนตุโนชลันทาจะทันลันทันเยเทวากาสาภาทโยยะขคัมทัพพมุกุพันธาปิสาจาเยมโหราคาเมตตาจิตตาจะสาเพเตโสทิภาสุกโรนตุโนตาวติงสาจายเยเทวายาวาเทวามหิทิกาดุสิตาจามหาเทวานิมมานรติโมระมาวสวัตติตุรติโนสาเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายานิรตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนพระมโนปาริสัชชาจเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมจะสาเทเตปัทมาชาสสันติโนเมตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธาสัปรายนากโรนตุโนมหาโสทิเสขาเสขปุถุชนาปาริตาปาปาปามาภาพระมาจาภัสสราตถาพุทธปูชายยานิรตาทุติชานชานสันติโนเมตตาการุณิกา
สัพพสันติเตสิโนกโรตุโนมหาสันติโสทิงมโรขยายุวังปเรตสุภาพมาโนอาปามานาภูวาจเยสุภกินนาหาจะพรามโนตติยาชานาสันทิโนปภายาภารนาโลเกพุทธชานรตาสัทธาอหิงสาสาภสัตเตสุสัทธาสันติงกโรนตุโนเวหาภาลาปริพัมมาโนจตุทาชาตสันทิโนเสขปุถุชนาเสขาสัทธาสันติงกโรนตุโนสัมปัตติยานาหายันติพรมมาโนชินสาวกาอาวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกโรนตุโนอาปัตตานามพรหมาโนจตุทาชานาสันทิโนภามวิหาริกาสาเพโสทิงภาสุกโรนตุโนสุทัสสานามระพรหมาโนพิรูปาชานาโพคิโนอาภูนาคมนากาเมสันติงภาสุงกโรนตุโนพระมวิหารสัมปันนาชินาภาติปรายนาพระมาโนสุทาสีนามัสทาโสทิงกโรตุโนอากาลิทาจะพระโนเชตาสาภคุเนหิจปายนาภวานิสเนนาสัทธาโสทิงกโรนตุโนปัทมารัวประพามมาโนสัพพารัวปวิราคิโนชินภาติรัตสัพเพสัตตาโสทิงกโรนตุโนทุติยารุประพามมาโนเหนทาชานวิราคิโนชินภาติรัตสัพเพสัตตาโสทิงกโรนตุโนตติยารูประพามมาโนเหทาชานวิราคิโนชินภาติรตาสาเพสัตตาโสทิงกโรนตุโนจาตุตถารูประพามมาโนเอทาชานิวิราคิโนชินภาติรตาสาภาสัทธาโสทิงกโรนตุโนเวเทปาระโคยาเนชัมพุติเปกุรุมหิจเทวยาคาปิสาเจอิสาทิงวิชาธาราทโยอากาสัทธาจะพรามมาโนสารันทาจันตาลิกาชาทุวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนมาราเสสวิกาตาสัชินาสาสุขชายิโดเตชโตสะเลนะมหัตตาสัทธามังคลมัตตุโนนานาคุณวิจิตตาสรูปกายาสสาตุโนสัพพเทวมนุสานังมารพันทวิโมจิโนเมตาภาเลนะมหาตาสัทธามะคาลามาตุโนสัพพัญยุตาธิกายาสานามมกายาสสาตุโนจักขาทยังโคจาราสาปิโรจาราเสวะภูริยาเตโช
ตัวภะเลนะมหาตาสาพมังคลามาตุโนรูปากายสัทธิสาสนิมิตาสัมมาเห เอสิโนธรรมสวาตุโนภาเคเทวานาสัคคตาปฏิเต โชภะเลนะมหตา อาสัทธามังคลมาตุโนสิกิตวามนุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเลปัจหันตัสสะเนพุตตัสสะมเหสิโนมหันเต นานุภาเวนะสัพพ พระมังคารามาตุโนจตุราสิติสหัสธรรมาขันธัสสะเตชะสานวังคสาสนาสาปินาวโสกุ กุตราสัจสัพพปะอาปวา เทนะสัพพมังคารามาตุโนมหาโตริยขังคาสปุญญาเขตาสตาทิโนปะหินาสัพพปัสสะสีลาธิขันธทาริโนมหาเตชานุภาเวนะสัพพมังคารามาตุโนปาตาเลภูตาลากาเสเทวยาคาปิสา จักาวิชาธราจะคัน ทัพพานาคกุมภาธราคาสาสัพเพสมาสุภาเวนะสัพพมังคลามุตุโนไอเจวะบุปปาตสันติงโยวะไทยยสุนัยยเววิชัยยาสัพปาปานิโวตาตันจาวิสาติโสติกาโมระเพโสทิงสุขกาโมสุขังสะเพอายุกาโมละภัยยายุปุตตะโมละเพปุตังนัตตาสาโลคะอาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอากาลมรังนาทินาเทโววิสมโมสเรนะจุปาตาพยังตาสโนปิปาพยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกัมมาทิตาจติยุมหาโสทิงอโรคายาจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติสังฆามาปวิเสนโรวิชัยเยเวริโนสัพเพนะสันเทหยพิภูตเยสัพพทาภเตปีติงวิปัสติงนาวคาหาติโรเคหินาพิภูยเตสวัตถุหิวิวัตทเตยาตราเสวโกวกาภาหุวราราคสาท ทโยอุปตันตสันติโคเสนะสาเพตัตถสามันติเตยามุเทสวะเทสันติสัชีวันจะปยาชีวิตังโสมุจเตมหาทุกขาปาโปติสุขติงสัทธาเทวันทาเนนาคาเรวานิจมูตปาปัสสะอันติยาปาลกาเทวราชาโนเตชะสิริวิวาทาปทาทยาปาทิสัญชาตาอุปาตาจันตาลิกาชาอินทาทิชานิตุตปาตาปาปกรรมสมุทิตาสาภุปาตาวินาสันติเตชะสุปาตายานติยาติ
จยันตัวโพธิ ทิยามุเรสกยานังนันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุทิตังสุมโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลปันตาเทปทาคิเน ขอเจริญพรญาติโยมที่ได้มาสวดมนต์ข้ามปีจริงๆวันนี้นะก็ขออำนวยอวยพรให้กับพวกเราทั้งหลายที่ได้ร่วมจิตร่วมใจกันมาเจริญพุทธมนต์มหาสันติงหลวงในพุทธศักราช 2567 ข้ามปีมาถึงปี 2568 ก็ขอให้พวกเราเจริญพรปีใหม่ให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดในคันลองของธรรมของพวกเราทั้งหลายให้ประสบความสุขความเจริญคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดตามคุณงามความดีของท่านที่คิดไว้ที่นึกไว้ที่ประสงค์ไว้จงสำเร็จตลอดไปทุกท่านเถิดใครจะอยู่ถึง บิณฑบาตตอนเช้าบ้างยกมือขึ้นทำไม่ไหวแค่บทสวดก็หน้ามืดแล้วครับ ถ้าใครจะอยู่ก็ได้นะก็เดี๋ยวขอพระอาจารย์เมตตาวันนี้นะฮะก็ทางวัดฝายหินก็ได้นำเอาผ้ายันซึ่งเป็นยันของวัดต้องบอกว่าเป็นวันยันของวัดแท้ๆรุ่นที่1นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็คือเป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะเพราะว่ามีความสวยงามนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามันมีปลอมนะแต่ของจริงอ่ะต้องประทับตาวัดนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนตอนนี้เห็นแล้วตอนนี้มีแต่ว่าทำเป็นผ้าเป็นสีนะครับของวัดฝายหินต้องเป็นผ้าดิบเท่านั้นนะครับอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนยันอันนี้เก็บดีๆแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นตะกรุดข้อมือนะฮะที่นะฮะอันเนี้ยดูเหมือนจะเป็นทั่วๆไปแต่จริงๆความพิเศษของตะกรุดข้อมือนี้คือมันเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่พระอาจารย์เปลี่ยนท่านได้อธิษฐานจิตเอาไว้แล้วก็มอบให้กับหลวงพี่ภาสกรเอาไว้นะฮะทั้งหมดด้วยกัน4ห่อนะครับแล้วท่านฝากผมไว้2ห่อปี59นั้นท่านยึดไป1ห่อก็เหลืออีก1ห่อพอดีหลวงพี่มรณภาพไปก่อน
นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเก็บเพื่ออะไรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของการขึ้นปีใหม่ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยนำถวายท่านเจ้าอาวาสนะครับท่านพระครูสมุวิสุวัตเอาไว้พระอาจารย์ก็เลยมีปรารภว่าถ้าอย่างนั้นวันขึ้นปีใหม่ในครั้งนี้ก็เอาอันนี้แหละนะที่พระอาจารย์เปลี่ยนนะพระอาจารย์เปลี่ยนท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะซึ่งท่านเป็นพระสุปฏิปันโนแล้วก็ณตรงนี้นี่เองเนี่ยก็เลยขอมอบนะอาจารย์จะขอมอบให้กับทุกท่านที่มาสวดมนต์ข้ามปีในวันนี้เก็บดีๆนะฮะเขียนได้ให้เขียนชื่อไว้ว่าผู้ที่ทำการอธิษฐานจิตคือพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปไม่มีอีกแล้วนะฮะไม่มีอีกแล้วไม่มีใครมีด้วยนะครับเพราะอันนี้เนี่ยพระอาจารย์ภัสกรนำไปเป็นส่วนตัวนะครับที่วัดอรัญญวิเวกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพระอาจารย์เปลี่ยนท่านก็เป็นพระที่อุปถัมภ์ท่านอดีตเจ้าอาวาสนะฮะอาจารย์สวัยนะฮะให้ไปเรียนต่อที่อินเดียดังนั้นเนี่ยวัดอรัญญวิเวกกับวัดฝายหินจึงมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็ชี้แจงมาพระอาจารย์แจกเลยไหมฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาโยมได้กลับบ้าน นะฮะงั้นเดี๋ยวขอเมตตายันนะมันมีจำกัดผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าถ้าไม่พอขอติดไว้ก่อนเนาะอาจารย์ นะอันนี้เอาไว้ใต้ฐานพระแล้วไม่มีใครรู้นะครับแล้วมันเป็นปึกสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยงั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญงั้นไปเป็นแถวๆแล้วกันนะฮะอาจารย์นะขอเชิญน้องไปเลยฮะน้องผู้ชายนำไปเลยฮะแล้วก็ขึ้นไปทีละแถวทีละแถวนะครับแม่วัดไฟหินไม่ต้องห่วงเด้อเดี๋ยวไม่มีเนี่ยอยู่กับผมไม่ต้องกลัว นะให้คณะศรัทธาก่อนนะครับต่อเลยครับนะฮะก็เป็นที่น่าอิจฉานะทางบ้านต้องขออภัยด้วยฮะท่านอดนะครับ ที่ฟังไลฟ์สดแล้วก็ดูไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ก็ให้อิจฉาเล่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านก็ฝากผมเก็บเอาไว้ไม่สามารถนะครับเพราะว่าต้องให้สิทธิ์ของผู้ที่มาร่วมสวดมนต์ก่อนนะครับนะถ้าเหลือให้ว่ากันแต่ไม่น่าเหลือเพราะว่าทั้งพระและก็เนนท่านก็ขอไว้ก่อน พยานอันนี้พระอาจารย์ยังไม่ได้แจกให้วัดไฟหินเลยนะเพราะฉะนั้นทุกท่านได้ก่อนแล้วนะตรงนี้ ครับโมทนาสาธุครับนะพี่ๆเข้ามาจากจังหวัดนนทบุรีมาที่นี่โดยเฉพาะนะครับนะฮะ ท่านก็เป็นศิษย์พระอาจารย์ภัสกรนี่แหละนี่วันนี้ก็เลยมาได้มรดกอาจารย์ภัสกรไปนะครับนะตรงนี้ขอบพระคุณมากๆนะฮะท่านใดที่ได้ชมนะภาพนะตรงนี้เนี่ยก็เลยต้องบอกว่า1 ปีมี1 ครั้งเท่านั้นแหละฮะนะณวันนี้มันมีความปิติอย่างยิ่งตอนที่เราได้สวดบทอุปสันติงเป็นบทเทวดาพอดีพอบทเทวดาปุ๊บยิงพลุทันทีฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราที่อยู่ในณที่เนี้ยเหมือนกับสวดความเป็นมงคลให้กับทุกๆคนนะฮะที่ได้ยินเสียงตัวนี้สังเกตได้พอเขายิงพลุปุ๊บนั่นคือแสดงว่าข้ามปีแล้วนะแล้วเข้าในช่วงของบูชาเทวดาพอดีนะครับก็ถือว่ามันเป๊ะมากนะบทอุปสันติงเนี่ยสรรเสริญพระพุทธเจ้านะตั้งแต่ในกลับนี้เลยนะฮะตั้งแต่องค์พระกากุสันโธนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วจนมาถึงชั้นของเทพชั้นของพรหมก่อนแล้วก็มาสวรรค์ชั้นต่างๆรวมไปถึงเหล่าพญานาคเหล่าครุฑเหล่าเทวดาแม้กระทั่งเปรตยังเป็นบทที่ให้โมทนานะตรงนี้นะฮะเพราะสาธุครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะถึงได้บอกว่าบทนี้ค่อนข้างจะยาวมากนะฮะเราเป็นวัดแรกนะที่ได้สวดขนาดนี้วัดอื่นไม่ฮะเพราะถือว่าทรหดสุดๆแหมหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย อ้าวจ้า แหมคนแถวนี้นี่เอง ที่มารอรับกัน นะฮะ
นี่แหละป๋อมแปมใบที่เท่าไหร่เนี่ย เอามาโมทนาสาธุจ้ะตีน้อยนะฮะสาธุครับอันนี้ในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวตีน้อยแล้วนะฮะ อะไรนะฮะโยมอยากได้หนังสือสวดมนต์เอาไปเลยฮะอาจารย์ไม่หวงถ้ากล้าสวดก็กล้าให้ฮะ ผมตาลายเลย ผมมั่นใจว่าหลวงพี่โอปอก็ตาลาย พอวางหนังสือปุ๊บเนี่ยภาพตัวมนต์มันขึ้น มันติดตา คืนนี้หลอนนะอุปสันติงเนี่ย เป็นบทมหาสันติงหลวงนะฮะ พอไหมพอไหมขาดกี่ขั้น ติดไว้ก่อนได้ไหมถ้าอยู่แถวนี้จะติดไว้ก่อนอุ้ยตายแล้ว ขาดเท่าไหร่ขาด4เหรอขอติดไว้ก่อนได้ไหม ครับเรียบร้อยแล้วฮะมีเรื่องเล่าเกร็ดนิดหน่อยเนาะเรื่องเล่าคือวัดไฟหินเนี่ยเป็นสาขาของวัดประแดงเนาะวัดประแดงสร้างในสมัยพระเจ้าติโลกราชนะครับติโลกราชก็คือคนที่ทำสังคายนาครั้งที่8ของโลกที่วัด7 ยอดมีความสำคัญสังคายนาพระไตรปิฎกนะฮะเพราะฉะนั้นก็บทเนี้ยก็เชื่อมโยงกันเพราะว่าบทเนี้ยแต่งในสมัยพระเจ้าติโลกราชเนาะก็เพิ่งเปิดดูตะเกียเนาะก็คือแต่งเป็นคัมภีร์ของล้านนาแต่งโดยพระมหามังคละศรีละวังสะนะเป็นพระเถระชาวเชียงใหม่เป็นพระเจ้าสมัยพระเจ้าติโลกราชซึ่งเป็นรัชกาลที่11ของราชวงศ์มังลายนะสมัยนั้นโจรผู้ร้ายอันธพาลชุกชุมนะท่านก็เลยให้พระสงฆ์สามเณรประชาชนสวดมนต์บทนี้แล้วเหตุร้ายๆต่างๆก็กลับกลายเป็นเรื่องดีเนาะก็เหมาะกับเหตุการณ์ที่ต่างๆที่บทนี้ก็คือเป็นบทเหมือนสืบชะตาเมืองเลยนะสืบชะตาบ้านเมืองอันนั้นก็สืบได้ทั้งครอบครัวเลยสวดคนเดียวได้ทั้งเมืองเลยเนาะรวมหมดเลย อันนี้ก็รวมกันเลยก็นั้นก็เป็นอานิสงส์นะก็เนี่ยอานิสงส์เล็กก็คือว่าผู้ใดได้สวดหรือได้ฟังความวิบัติย่อมไม่มีมาเพี้ยวพานได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและสัตราวุธย่อมไม่มาก้ำกลายชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิไม่เบียดเบียนเจริญด้วยทรัพย์สลิงคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายย่อมสงบไปโดยเทพและเทวดาทั้งหลายท้าวพญามหากษัตริย์ทั้งหลายจากเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลอันนี้ก็เป็นอานิสงส์คร่าวๆสาธุครับเดี๋ยวกราบพระกันก่อนเนาะนะฮะเดี๋ยวขอทุกท่านกราบพระก่อนที่เราจะจากกันเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัม
อังนามาสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิครับครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะสำหรับการสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้ก็ขอทุกท่านกลับบ้านโดยปลอดภัยเหมือนจะไม่กลับฮะอาจารย์มีหมอนนะฮะ เอากลับเหรอเอานึกว่านอน กลับขอบพระคุณทุกท่านฮะพรุ่งนี้มีบิณฑบาตนะฮะต้องบอกหลายๆท่าน นะครับก็เดี๋ยวต้องกลับโรงแรมนะฮะพี่ๆกลับกันไงอ๋อนอนตรงห้วยแก้วเนาะนะฮะโมทนาสาธุนะฮะกลับดีๆเนาะนะฮะอะไรนะเอาหลวงพี่มีเหรออ้าวใครยังไม่ได้พยานเมื่อกี้4 ท่านเดี๋ยวอาจารย์สมัครไปเอามาให้โอ้โหรองเจ้าอาวาสเก็บไว้นี่เอง เงียบเลย สาธุครับโอ้รองเจ้าอาวาสหมกเม็ด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ4 ท่านอาจารย์สมัครไปเอายันมาให้แป๊บหนึ่ง โมทนาสาธุครับพี่ กลับดีๆเด้อ อ้าวหลวงพี่วิทยาไปไหนแล้วเมื่อกี้โยมจะทำบุญหลังคาให้ บนเดี๋ยวอันนี้หลวงพี่คำจันทร์หลวงพี่เขมนะฮะที่กำลังลาพระอยู่